สวัสดีค่ะวันนี้เอาวิวทะเลสวยๆจากแหลมเสด็จมาฝากนะคะเช้านี้มีโอกาสได้มาที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรีค่ะกลับมาถิ่นฐานเดิมที่เคยอยู่นะคะเนื่องจากเราเอารถไปซ่อมนะคะช่วงเช้าเราก็จัดของโปรดก่อนเลยปลาท่องโกเจ้าประจำนะคะมีน้ำจิ้มด้วยรู้สึกจะมีที่เดียวนะคะที่จันทบุรีนี่แหละที่มีปลาท่องโกแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เราด้วยนะคะเราไปกินที่สวนสาธารณะอำเภอท่าใหม่จันทบุรีนะคะที่ประจำที่เราไปออกกำลังกายรู้สึกว่าเขาจัดมุมใหม่สวยขึ้นมีมุมถ่ายรูปฮิปแนวนะคะแคทก็เลยนำมาฝากทุกคนในวันนี้เป็นอย่างไรคะก็เป็นภาพที่แนวนะคะเป็นภาพวาดที่สวยมากๆเลยก็ดูกันไปนะจ๊ะ